จารย์จาบสุวรรณหรือที่คนทั่วๆไปในสมัยนั้นมักเรียกท่านว่ากงจาบหากท่านใดได้เคยเข้าไปในหอพระกรรมฐานของวัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดอยุธยาจะเห็นอาสนะตั้งรูปของครูกรรมฐานสายวัดประดู่ตั้งเรียงรายอยู่แต่ที่น่าสังเกตคือจะเป็นรูปของพระภิกษุทั้งสิ้นแต่จะมีรูปอยู่รูปหนึ่งเป็นรูปของครูกรรมฐานที่เป็นคฤหัสถ์นั่นก็คือรูปของท่านกงจาบที่ทางวัดประดู่ยกให้เกียรติเป็นครูคฤหัสถ์ที่เสมอกับครูที่เป็นพระหากจะถามว่าผลผลิตจากครูที่ชื่อกงจาบได้แตกหน่อไปเป็นใครบ้างต้องขอใช้คำว่าท่านเป็นครูที่ประเสริฐโดยแท้มีผลผลิตเป็นลูกศิษย์ที่เป็นพระเรืองอาคมและมีชื่อเสียงแห่งยุคทั้งสิ้นเช่นหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหลวงพ่อกี่วัดหูช้างหลวงพ่อปลื้มวัดสวนหงส์เป็นต้นอย่างหลวงพ่อปลื้มสมัยยังเล็กเป็นเด็กที่สติไม่ค่อยดีพ่อแม่จึงได้พามาหาให้กงจาบรักษาให้ปรากฏว่ารดน้ำมนต์โครมเดียวก็หายเป็นปกติพ่อแม่จึงได้ฝากให้เป็นลูกศิษย์ของกงจาบตั้งแต่นั้นมาและมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอายุล่วงได้ประมาณ38 ปีขนาดท่านถือว่าเป็นพระอริยะเป็นพระหมอแห่งยุคก็ยังมีพลั้งเผลอได้ไปถูกพวกนอกศาสนาใช้วิชาบังฟันเข้าให้ที่หน้าอกแม้ไม่เป็นแผลภายนอกแต่ก็เป็นแผลภายในหลายท่านลงความเห็นกันว่าจะช่วยหลวงพ่อปานได้ครั้งนี้คงจะต้องไปเชิญกงจาบมาเท่านั้นถึงจะช่วยได้พอท่านกงจาบมาถึงท่านก็ได้เด็ดยอดไม้มา2-3 ใบแล้วเสกด้วยอำนาจจิตต้มเป็นยาให้หลวงพ่อปานดื่มจึงหายเป็นปกติแม้ปัจจุบันท่านอาจารย์จาบหรือกงจาบจะล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไปนานแล้วก็ตามแต่คุณความดีที่ท่านเคยสร้างมาแต่ในอดีตและความเป็นครูพระกรรมฐานของสายวัดประดู่จึงทำให้ชื่อเสียงของท่านไม่ได้ลางเลือนไปตามกาลเวลาปัจจุบันกระดูกของท่านบางส่วนก็ได้ถูกบรรจุไว้ที่เจดีย์รายที่อยู่รอบพระอุโบสถวัดประดู่ทรงธรรมซึ่งมีรูปท่านติดอยู่เพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้และหวนรำลึกว่าครั้งหนึ่งในแผ่นดินศรีอโยธยาเคยมีอาจารย์คฤหัสถ์ผู้เรืองอาคมและเป็นถึงครูผู้สอนพระกรรมฐานนามอาจารย์จาบสุวรรณและนี่ก็คือเรื่องราวของคฤหัสถ์ผู้เรืองอาคมกงจาบเอาละครับยังไงก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาฟังช่องรายการ3 แพร่งติเตือนคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับฝากกด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากๆสวัสดีครับ